รักแบบคนฉลาดเขาจะรักกันแบบนี้9วิธีรักยังไงไม่ให้เป็นทุกข์ให้มีแต่ความสุข 1. ยอมรับความต่างถ้าความคิดของคนอื่นกับความคิดของเราไม่ตรงกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าฝ่ายหนึ่งไม่พยายามทำให้อีกฝ่ายคิดเหมือนกันปัญหาก็จะไม่เกิดเมื่อเข้าใจและยอมรับได้ความรักของคุณก็จะยืนยาว 2. ลดความคาดหวังเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีความคาดหวังเสมอแต่ถ้าเรายิ่งคาดหวังจากอีกฝ่ายน้อยลงโอกาสที่เราจะสมหวังมันก็มีมากขึ้น 3. ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงเพราะความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของโลกความรักที่เคยหวานอาจจืดจางลงแต่ก็ยังคงความผูกพันและความสัมพันธ์อันดีไว้แม้จะเลิกรากันไปบางคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ 4. ควรปรารถนาให้ผู้อื่นเกิดความสุขไม่ใช่คิดถึงแต่ความสุขส่วนตนถ้าเขาไม่รักเราแต่เขามีความสุขกับชีวิตของเขาก็ให้คิดซะว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข 5. ควรมีความสุขได้ด้วยตัวเองและจงคิดว่าคนอื่นเป็นเพียงคนที่เดินผ่านมาและทักทายเราเท่านั้น 6. ไม่ควรทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบต้องมองว่าเขาต้องการอะไรจะได้ไม่ต้องมานั่งน้อยใจว่าอุตส่าห์หวังดียอมเหนื่อยทำเพื่อเขาแต่เขากลับไม่เห็นค่าอะไรเลย 7.พูดจาชื่นชมในสิ่งดีๆของอีกฝ่ายบางคนละเลยเรื่องนี้เพราะอยู่ด้วยกันมานานจึงเอาแต่พูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเพราะอยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงโดยไม่เคยชมสักคำแบบนี้บอกเลยว่าคนฟังรู้สึกท้อมาก 8. ความเกรงใจเป็นสิ่งสำคัญควรเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะคนใกล้ชิดสนิทกันมากๆมักคิดว่าจะสามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้จนลืมนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายไป 9. การแสดงออกของความรักถ้ารักแล้วไม่แสดงออกอีกฝ่ายคงไม่รู้ไม่ใช่คาดหวังให้เขามาคอยเดาใจอยู่ตลอดและถ้าจะรักแบบคนฉลาดต้องมองความรักให้เป็นดอกไม้เป็นของหวานสำหรับชีวิตอย่ายึดติดว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง